เคยสนใจอยากเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานหรือบริหารเวลาให้ดีขึ้นไหมครับถ้าอย่างนั้นคุณน่าจะเคยได้ยินหลักการของพาเรโตที่รู้จักกันในอีกชื่อว่ากฎ 80/20 หรือถ้ายังไม่เคยได้ยินมาก่อนวิดีโอนี้จะช่วยอธิบายให้ฟังครับหลักการพาเรโตระบุไว้ว่าในทุกสถานการณ์ 20% ของปัจจัยนำเข้าหรือ Input หรือกิจกรรมต่างๆมีผลทำให้เกิดผลลัพธ์ 80%ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับหลักการนี้ได้ชื่อมาจากคุณวิลเฟโดร พาเรโตนักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลีเขาได้สังเกตเห็นหลักการนี้ครั้งแรกในส่วนของเขาเองเขาพบว่า 20% ของฝักถั่วสามารถผลิตถั่วลันเตาที่สมบูรณ์ออกมาได้ถึง 80%การสังเกตนี้ทำให้เขาค้นพบต่อมาว่า 80% ของที่ดินอิตาลีเป็นของคนเพียงแค่ 20% ของประชากรทั้งหมดจริงๆแล้วเราเห็นแนวคิดนี้ได้ในทุกๆที่ในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเช่นคุณใส่เสื้อผ้าเพียง 20% ของที่มีอยู่ในหนังสือ 20% ของหน้าทั้งหมดประกอบด้วยข้อมูลสำคัญถึง 80%ลูกค้าในบริษัทเพียง 20% สร้างรายได้หรือรายรับให้กับบริษัทถึง 80%ในช่อง YouTube วิดีโอนิววีรชัยแค่ 20% สร้างยอดวิวและจำนวนผู้ติดตามมากกว่า 80% หลักการพาเรโตจะปรากฏให้เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกในเกือบทุกๆด้านแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ตรงกันข้ามก็เป็นจริงเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าอีก 80% สร้างผลลัพธ์เพียงแค่ 20% เท่านั้นอย่างไรก็ตามต้องขอบอกว่านี่ไม่ใช่หลักการสากลและอาจจะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ต่างๆมันอาจจะไม่ใช่สัดส่วน 80/20 เสมอไปแต่อาจจะเป็น 70/30 90/10 หรืออะไรก็ได้ที่ใกล้เคียงจุดสำคัญคือผลลัพธ์ส่วนใหญ่มาจากสาเหตุที่เป็นส่วนน้อยและในขณะที่ส่วนน้อยของผลลัพธ์เกิดจากสาเหตุที่เป็นส่วนใหญ่ทีนี้พอเราเห็นแล้วว่าหลักการนี้เป็นจริงเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างอันดับแรกคือเรื่องของเวลาครับเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดเรามีเวลาเท่ากันใน1วันแต่พวกเราส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เวลาไปอย่างมีประสิทธิภาพความแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าการทำงานเยอะหรือดูยุ่งกับการทำแล้วได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพคนส่วนใหญ่คิดว่าทำงานยิ่งมากชั่วโมงยิ่งได้ผลลัพธ์มากแต่ความจริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับเวลาที่เสียไปแต่เป็นเรื่องของการใช้เวลานั้นอย่างดีที่สุดถ้าคุณยังไม่ได้นำหลักการพาเรโตมาใช้ในชีวิตส่วนใหญ่คุณคงแค่ทำตัวยุ่งอย่างไรก็ตามหากใช้หลักการนี้อย่างถูกต้องคุณจะสามารถทำงานให้สำเร็จมากขึ้นได้โดยทำน้อยลงได้กลับไปที่ตัวอย่างก่อนหน้าที่เราพูดถึง 20% ของหนังสือที่ให้ข้อมูลถึง 80%นั่นหมายถึง 80% ของหนังสือจะให้คุณค่าเพียง 20%สมมุติว่าเราใช้เวลา10ชั่วโมงอ่านหนังสือเต็มเล่ม 100% แต่เมื่อนำหลักการพาเรโตมาใช้เราก็จะทราบว่า 80% ของข้อมูลสำคัญที่สุดสามารถหาได้ภายใน2ชั่วโมงใช่อยู่ว่าคุณลงรายละเอียดได้มากขึ้นหากต้องการแต่จำไว้ว่าคุณอาจต้องใช้เวลาถึง8ชั่วโมงเพื่อให้ได้ข้อมูลอีก 20% ที่เหลือลองคิดดูนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มซึ่งเรื่องนี้อยู่ที่ตัวคุณเองถ้าคุณยังเรียนอยู่สามารถหาประโยชน์จากหลักการ 80/20 ได้เพราะข้อสอบไม่เคยครอบคลุมเนื้อหา 100% ไม่อย่างนั้นข้อสอบก็คงยาว50หน้าคุณได้คะแนนดีๆได้โดยเลือกเนื้อหาที่เรียนในชั้น 20% ที่สำคัญที่สุดการทุ่มเทเวลา2ชั่วโมงให้กับหัวข้อที่ถูกต้องจะให้คะแนนได้ดีกว่าไปอ่านเนื้อหาที่ไม่สำคัญทั้งสัปดาห์และอีกเช่นเคยคุณอ่านตำราเรียนซ้ำๆทุกๆหน้าเพื่อจะให้ได้คะแนน 100% เต็มก็ได้แต่ถ้าการเป็นนักเรียนระดับท็อปไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับแรกก็อาจจะไม่คุ้มเวลาของคุณมากนักคุณยังสามารถเอาวิธีคิดแบบพาเรโตมาวิเคราะห์การมีเพื่อนฝูงได้ด้วยเพราะสิ่งที่มักจะพบก็คือเพื่อนแค่ 20% ให้ความสุขและสร้างความรู้สึกเติมเต็มจากการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม 80% ส่วนเพื่อนอีก 80% ที่เหลือให้ความพึงพอใจแค่ 20% เท่านั้นนี่ไม่ได้บอกว่าคุณต้องตัดสัมพันธ์กับเพื่อนพวกนั้นไปเลยแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลากับเพื่อนทุกๆคนเท่าๆกันมีเพื่อนสนิท 2-3 คนดีกว่ามีเพื่อนห่างๆเต็มไปหมดนะครับนี่เป็นสรุปเกี่ยวกับหลักการพาเรโตหรือกฎ 80/20 มันใช้ได้กับแทบทุกเรื่องในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเวลาว่างหากคุณเจอว่าเวลา 20% ไหนให้ผลลัพธ์สูงสุดคุณก็สามารถทุ่มเทไปทำสิ่งนั้นให้ได้มากขึ้นเพื่อได้ผลลัพธ์ยิ่งมากขึ้นไปอีกวิธีนี้ช่วยตัดเวลาที่คุณเสียไปกับ 80% ของเรื่องที่ให้ผลลัพธ์แค่ 20% มันทำให้คุณคิดอย่างมีประสิทธิภาพและมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆทีนี้มาลองคิดถึงสิ่งที่คุณทุ่มเทให้มากขึ้นเป็น2เท่าได้
และสิ่งไหนที่ควรตัดออกไปได้แล้วลองคอมเมนต์ให้พวกเราทราบหน่อยนะครับว่าคุณคิดจะใช้กฎ 80/20 อย่างไรบ้างสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ได้ทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ที่ช่องนิววีรชัยนะครับวันนี้สวัสดีครับ